โอ้ค่อนข้างถึกเลยนะเนี่ยนี่ไฮเปอร์แม็กเจอ9ดาวแม็กนะครับผมรับดาเมจโซจิจอดรักษาได้และยังยืนชิลไปถึงเข้าตำแหน่งได้ด้วยสวัสดีครับมาพบกับผมเมคอนอชแนลอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับเข้าสู่โคราโบไคจูหมายเลข8กันเต็มระบบแล้วนั่นเองเนาะก็ต้องมารีวิวคู่เทพตัวใหม่กันนะครับโดยเฉพาะพระเอกของเราครับผมคาฟกาหน่วยที่1ครับผมเป็นสายพลังธาตุน้ำตามที่เราเห็นในคลิปโปรโมทเลยนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวเกมให้สเตตัสมาค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยครับพลังโจมตีรวมนี่1,700,000นะครับผมใกล้เคียงกับสายว่องไวเข้าไปทุกทีแล้วนะแถมพลังชีวิตก็ไม่ใช่น้อยๆครับ17 ล้านครับผมขนาดยอยแค่16 ล้านกว่าๆเท่านั้นในร่างไฮเปอร์แม็กเทียบกันนะครับผมถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตี154ถือว่าไวมากแล้วก็ความเร็วในการที่118ก็เร็วใช่ย่อยนะครับระยะยืน55จุดเป็นตัวชนใกล้นะครับผมแล้วก็อัตราการใช้สกิลครับ2สกิลไม่เท่ากันครับผมเน้นไปที่สกิล2เป็นหลักเพราะ 40% สกิล1อยู่ที่ 30% เท่านั้นเป็นสกิลบัฟนั่นเองเนาะโดยคูลดาวน์สกิลที่1นี้จะอยู่ที่12วิครับและกว้าง350จุดนั่นเองส่วนสกิลที่2ที่เป็นดาเมจพร้อมกับมีสะพรึงกลัวสกิลใหม่นี้จะกว้างอยู่ที่450จุดแถมแอบบอกใบ้กันนิดนึงมีการตีไกลข้ามกลุ่มหลังอีกด้วยครับผมถึงระยะ700จุดได้เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีคูลดาวน์ที่4วินาทีเท่านั้นไม่ต้องแปลกใจเลยครับว่าทำไมมันถึงสกิลนี้ต่อยออกรัวๆนั่นเองและก็หลบสกิลครับไม่ให้มาเลย 0% ตามปกติสายพลังเนาะไม่ยังสกิลในร่างไฮเปอร์ติดตัวแล้ว 20% ต้านสกิลติดตัวแล้ว 30% ตามปกติของสายพลังและคูลดาวน์เรนเจอร์ 6.5 วิครับและแร่ธาตุเรนเจอร์ 1,960 ในร่างไฮเปอร์แม็กครับแล้วก็ถ้าเป็น9ดาวก็จะเยอะกว่านี้ระวังการใช้งานกันด้วยนะครับผมไหนมาดูสกิลกันหน่อยดีกว่าสำหรับสกิลบัฟที่1ครับเบ่งพลังอยู่ครับผมเป็นการบัฟเกาะเลือด5เท่าพร้อมกับบัฟหลบสกิลและต้านสกิลอย่างละ 40% เป็นเวลา10วินาทีถือว่าเป็นพื้นฐานสำหรับสายพลังที่ดีครับสำหรับสกิลบัฟนี้ขาดแค่เรื่องบัฟวิ่งไวแล้วก็บัฟฮิลเลือดเท่านั้นไม่เป็นไรเราหาจากตัวอื่นได้นั่นเองนะครับผมถัดมาสกิลที่2ครับการแปลงร่างเป็นไคจูหมายเลข8แล้วก็ชาร์จหมัดต่อยไปข้างหน้าไม่ใช่กระโดดข้ามกลุ่มหลังแต่อย่างใดครับผมสกิลสะพรึงกลัวนี้ทำอะไรได้หลายคนอาจจะสงสัยเป็นการที่มอบความกลัวให้ฝ่ายศัตรูครับทำให้ศัตรูต้องเดินมูนวอล์กถอยหลังกลับไปไม่ใช่หันหน้านะแต่เป็นมูนวอล์กถอยกลับไปเลยเป็นเวลา4วินาทีนั่นเองครับพร้อมกับทำดาเมจ45เท่าและทะลุอมตะนั่นเองครับถือว่าดาเมจแรงมากๆนะครับผมเพราะว่าเบื้องต้นตัวเกมให้สเตตัสมาค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองนะครับถือว่าเป็นสกิลที่เป็นไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้เลยและความสามารถของสำหรับบัฟกลุ่มเป็นบัฟเพิ่มพลังชีวิตเนาะส่วนทางด้านของความสามารถไฮเปอร์ครับเฮือกสุดท้าย plus นะครับโอกาสการติดใน PVP สูงถึง 100% หรือการันตีติดนั่นเองครับผมไม่ตายเป็นระยะเวลากว่า7วินาทีนะครับและยังมีความสามารถ9ดาวให้เลือก3อย่างครับกันหยุด5วิกันลำนำแล้วก็ร่างโคนที่ดีสุดก็คงไม่ต้องพูดเยอะกันหยุด5วิแน่นอนเนาะเพราะว่าทุกวันนี้หลายคนอาจจะมีปัญหาว่าพี่ใช้ยอแล้วเนี่ยนะโดนหยุด5วิรัวปล่อยออกมารับดาเมจกับปะคริไม่ทันก็มีตัวนี้มาให้แล้วครับผมไม่โดนหยุด5วิปล่อยได้รัวๆเครื่องสุดท้ายก็การันตีติด 100% ด้วยนั่นเองนะครับผมและไหนมาดูพรสวรรค์กันหน่อยสิสำหรับพรสวรรค์หลักขั้นที่1เหมือนกับเดนจิเลยนะครับผมโอกาสการติด 100% นะครับก็คือจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีเกราะเลือดเพิ่มขึ้นอีก5เท่านะครับแล้วก็วิ่งเร็วขึ้น2เท่าแถมยังสามารถหลบสกิลต่างๆเนี่ย1วินาทีไร้ผลกับตัวเราเองนั่นเองนะครับผมและความสามารถนี้จะติดก็ต่อเมื่อเจ้าคาฟกาโดนมูฟไปแนวหลังจากเจ้ายอจากเจ้าเรมจากเซนคูอย่างเงี้ยก็สามารถทำให้ความสามารถติดแล้ววิ่งเร็วกลับมาเติมทีมได้นะครับแล้วก็มีความถึกขึ้นด้วยหรือว่าโดนรวบจากเอนจินในปัจจุบันอย่างเงี้ยรวบมาข้างหน้าก็จะทำให้พรสวรรค์ติดด้วยนั่นเองนะครับรวมกระทั่งถึงการมูฟขึ้นมาแนวหน้าของพวกบราโมจิตัวเก่าด้วยเพราะปัจจุบันอาจจะไม่มีแล้วนะครับสำหรับตำแหน่งก็เช่นเดียวกันนะครับผมสุดท้ายคือส่งพักพวกไปข้างหน้าหรือบัฟจากเจ้าโสมนั่นเองนะครับถือว่าอันนี้ต้องใช้คู่กับโสมครับถ้าอยากจะทำให้พรสวรรค์ติด 100% นั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่มีตัวจับคู่มันก็จะมีโอกาสแสดงฝีมือด้วยพรสวรรค์นี้น้อยลงไปนั่นเองนะครับส่วนพรสวรรค์ขั้นที่2 3และ4ก็ตามปกติของสายพลังเลยนั่นเองเนาะพรขั้นที่2เพิ่มต้านสกิล 20% ทำให้เป็น50แล้วก็ใส่เกียร์1ช่องก็เป็น100เต็มเลยนั่นเองเนาะแล้วก็พรขั้นที่3เพิ่มตีกายครับพรขั้นที่4เพิ่มพลังชีวิตนั่นเองเนาะถ้าให้พูดตรงๆก็บังคับพรสวรรค์ขั้นที่1นั่นเองนะครับแต่ถามว่าไม่ใช้ได้หรือเปล่าก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามีจะดีมากกว่านั่นเองนะแต่ถ้าใครไหวไปพรขั้นที่2ได้เลยก็ตามสะดวกนะครับซึ่งเกียร์ที่ผมใส่ให้จะหนักจัดเต็มแน่นอนชิ้น1ไทยากิครับพลังชีวิตสกิลโจมตีโดนแน่นอนแล้วก็ลดคูลดาวน์ออปชั่น4เรื่องล
ลดคูลดาวน์เพิ่มเติมช่องกลางครับซันวาของมัซิวะพลังชีวิตหลบสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกต้านสกิลให้ครบ100แล้วก็ปิดท้ายด้วยประดับของต้นคริสต์มาสครับหลบสกิลต้านสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกลดแร่เพิ่มเติมนั่นเองเนาะทำให้เซตัสณตอนนี้เป็นลบ100ต้านทะลุ100ลดคูลดาวน์2จุดและลดแร่3จุดเต็มนั่นเองครับแล้วก็มีบัฟประจำเดือนช่วยลดแร่ลดคูลดาวน์อีกสำหรับในเดือนนี้นั่นเองนะครับผมถ้าแล้วไม่รอช้าครับไปเทสในสเตจหลักกันเลยดีกว่ากับด่านเจ้าประจำของเรา396ครับมาดูกันว่าสกิลสะพึงกลัวเป็นอย่างไรแล้วก็หน้าตาสกิลความเร็วอะไรเงี้ยเป็นอย่างไรกันนั่นเองนะมาครับผมให้บอลนกเดินออกจากป้อมมานิดนึงนะครับผมแล้วก็จากนั้นแร่179ปล่อยออกไปเลยบัฟหน้าป้อมค่อนข้างชิดป้อมแต่ว่าติดหัวช้านิดนึงจากนั้นวิ่งเข้าตำแหน่งครับผมบัฟอีก1ครั้งนะครับแล้วก็ทำการออกสกิลทันทีนะครับผมต่อยเข้าไป1หมัดค่อนข้างไกลพอสมควรครับผม450จุดปลอมนะครับของจริงนี่คือ600จุดกันได้นะครับ700จุดก็มีให้เห็นมาแล้วนะแล้วก็ดาเมจถือว่าหนักเนาะนี่เราไม่ได้ใส่พลังโจมตีเลยนะครับผมต่อยไป2ทีแล้วก็เข้าไปเกือบครึ่งหลอด3ทีนะครับเอาเรื่องอยู่นะถัดมาเทสที่ด่าน408ครับผมมาเทสเรื่องความแม่นยำสกิลในตัวของโคลาโบนี้หน่อยว่ามีสูงขนาดไหนมาศัตรูเดินมาครึ่งแมปและเราปล่อยไปเลยครับคาฟกาบัฟหน้าป้อมใช้เวลานิดนึงนะจากนั้นเข้าตำแหน่งครับผมออกหมัดขวาตรงโต้งเข้าไปนี่ครับผมค่อนข้างไกลพอสมควรนะโอ้โหเอาเรื่องจัดนะแล้วเมื่อกี้โดน 3-4 ตัวนี่ความแม่นไม่เป็น2รองใครอยู่กันดูกันอีกสักรอบนี่ครับผมโอ้โหต่อยถึงหน้าบ้านเลยเหมือนจะต้องโดนจูบเหมือนกันนะครับผมถึงจะไกลขึ้นนะครับโอเคโอ้โหรุนแรงจัดนะแป๊บเดียวตายหมดแผงไม่เห็นสะพรึงกลัวเลยสักทีแบบนี้คงต้องมาเทสด่าน444แล้วล่ะครับเพราะว่าด่านนี้บอทค่อนข้างถึกนะครับผมมาไหนดูที่ปล่อยมาสัก2ตัวจะได้เห็นสะพรึงกลัวมูนวอล์กโชว์หน่อยไหมมาบัฟกันรัวๆแล้วมาแล้วครับผมต่อยหมัดขวาตรงนี่ครับมูนวอล์กถึงหน้าบ้านครับผมชิดป้อมแล้วก็ยังถอยต่อไปเรื่อยๆนะเรียกได้ว่าเป็นการสตันรูปแบบใหม่นะครับผมเหมือนกับยกลอยฟองสบู่นั่นเองเนาะเพราะว่าระหว่างโดนมูฟไปข้างหลังคือตัวศัตรูจะไม่ได้เข้าตำแหน่งครับแปลว่าอะไรจะไม่ได้ออกสกิลนั่นเองนะผมมัวแต่เดินมูนวอล์กอย่างนั้นแหละนะไปเรื่อยๆแล้วต้องรอเวลาวิ่งกลับเข้าตำแหน่งอีกนะครับถึงจะได้ออกสกิลอีก1ครั้งเรียกได้ว่าสตันค่อนข้างพิเศษเวอร์หน่อยนะครับรูปแบบใหม่ค่อนข้างดีนะหัวคิดดีมากครับสำหรับ GM นะโอ้โหดูเดมูนวอล์กกันแบบรัวๆไม่ต้องเล่นนะครับผมจังหวะนี้แต่ว่าตัวบอสจะไม่ติดเนาะเพราะว่าตัวเกมเขียนโค้ดเอาไว้นะครับพวกสกิลพวกนี้จะไม่ติดตัวบอสนะครับก็เลยเห็นมูนวอล์กแค่ลูกน้องอย่างเดียวนะโอ้โหเอาเรื่องจะจัดแล้วก็คูลดาวน์สกิล4วิไม่ต้องเดินแล้วครับวันนี้นะต่อยกันรัวๆนี่ปล่อยออกมาแค่นิดเดียวนะไม่ได้ปล่อยรัวๆแล้วก็เครื่องสุดท้ายติดเรียบร้อยแล้วครับโดนบอสฆ่าก็ถือว่ายากนะเพิ่งติดตัวแรกตายตัวแรกเองนะครับผมใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่ถือว่าความถึกค่อนข้างสูงปรี๊ดพอสมควรต่อมาจับมา PVP 1 ต่อ 1ครับคู่แรกขอจะไปเจอไหวพริบธาตุไฟของเจ้าจินซีกันก่อนนั่นเองเนาะเพราะว่าเราเป็นสายพลังเนาะอยากเทสความถึกกันเป็นหลักก็ให้มันโดนกระทืบกันนิดนึงครับจินซีเราใส่โดนแน่นอนครับใส่อัปเกรดธาตุและก็ใส่เจาะทักษะไหนดูซิร่างไฮเปอร์จะทำได้ดีขนาดไหนเนาะอย่าคาดหวังมากนะเพราะว่ามันไม่ใช่9ดาวแม็กนั่นเองมาลองดูชนกับรอบสังหารด้วยนะครับผมจินซีรอบสังหารมาตายติดเครื่องสุดท้ายครับผมโอ้โหแล้วก็2ทีติดก็คือเครื่องสุดท้ายหายไปเลยนะครับแล้วยังไงดีตัวนี้ตายไม่เอ่ยโดนจินซีต่อยเหมือนจะตายไปแล้วนะครับแต่ว่ารูปดาวลดต้านมันบังอยู่นั่นเองเลยไม่รู้ว่ามันติดเครื่องสุดท้ายไปแล้วนะครับจริงๆมันติดอยู่แล้วนั่นเองเพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นเท่านั้นนะครับผมฉะนั้นไม่ต้องตกใจไปว่าโอกาสติด 100% จริงไหมพี่ทำไมมันไม่ติดเครื่องสุดท้ายจริงๆมันติดไปแล้วแต่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเองนะครับก็ระวังตรงจุดนี้นึงเผื่อจะเข้าใจผิดกันนะครับและยังไงดีจังหวะนี้คาฟกาได้เดินเข้าตำแหน่งชิวๆอยู่เหมือนกันครับผมเจอจินซีก็สบายๆครับติดเครื่องสุดท้ายรัวๆจากนั้นตามมาด้วยไหวพริบธาตุน้ำอย่างเจ้าโซจิที่เป็นเมตาอยู่ในปัจจุบันกันบ้านนะครับผมใส่ทั้งโดยนอนใส่ทั้งหลบสกิลแน่นอนเนาะมีอัพธาตุมีเจาะทักษะไหนดูซิว่าเจอเสมอทางธาตุจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเมื่อกี้เจอจินซีแพ้ทั้งธาตุแต่มันมีลดต้านก็จุกกันอยู่ครับผมสำหรับคาฟกาเนาะแล้วก็เป็นร่างไฮเปอร์แม็กด้วยรอบนี้จะเป็นยังไงติดไฟเลยไม่รู้ว่าอันนี้มันตายแล้วหรือยังนะครับผมไม่รู้ว่ามีเครื่องเหมือนจะไม่ตายด้วยนะครับโอเคเพิ่งจะติดเครื่องรอบนี้ผมรอบแรกไม่ตายครับผมโดนโซจิเจาะรักษายังเฉยยังนิ่งว่ะเอาเรื่องเว้ยจินซีนี่ดูไม่ค่อยออกนะครับนะจริงๆมันอาจจะไม่ตายก็ได้นะติดดาเพราะเราไม่รู้ว่ามันเครื่องสุดท้ายหรือเปล่านะดูค่อนข้างยากเมื่อกี้นี้บังเอิญว่าเห็นแพทพอดีว่า
รูปไฟมันหายเนาะแล้วก็เครื่องสุดท้ายยังไม่ขึ้นนะครับแสดงว่ามันยังไม่ตายแล้วก็เพิ่งมาตายตอนหลังที่ขึ้นเครื่องสุดท้ายให้เห็นนั่นเองนะครับโอ้ค่อนข้างถึกเลยนะเนี่ยนี่ไฮเปอร์แม็กเจอ9ดาวแม็กนะครับผมรับดาเมจโซจิจอดรักษาได้และยังยืนชิลไปถึงเข้าตำแหน่งได้ด้วยนะครับไม่ธรรมดาช็อตนี้ลำดับถัดมาจับมาเจอกับรูเดียสดาเมจธาตุไม้กันบ้างเราแพ้ทางแบบเต็มประตูเราก็เลยขอเทสกับรูเดียสเวอร์ชันที่ใส่แค่โดนแน่นอนเนาะแล้วก็มีอัปเกรดธาตุเท่านั้นนะครับแต่ไม่มีเจาะทักษะดูซิว่าจะรับดาเมจไหวไหมเมื่อกี้แอบตกใจโซจิเหมือนกันที่ยังยืนรอดปลอดภัยแม้มันจะแค่ไฮเปอร์แม็กนะครับผมยังไงซิรูเดียสคุงจะยิงเข้าบ้างไหมโดนพายุมาก่อนนะครับวิ่งเร็วเกินไปโดนหยุด5วิด้วยยังไม่ได้อัพ9ดาวก็เลยไม่มีการหยุด5วิเอาไม่เป็นไรครับแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วครับผมโอ้โหดอกเดียวบินครับถลบไม่ได้โอเคถ้าใส่เจาะรักษายังไงก็ตายเหมือนกันนั่นเองเนาะอันนี้แค่ชนะทางธาตุก็พอนะครับบวกดาเมจอัพธาตุก็เหลือเฟือที่เอาคาฟก้าลงได้แล้วครับแต่ปัจจุบันนี้ดาเมจไม้ยังมีไม่เยอะนะครับคราวนี้ถึงตาแสงมืดกันบ้างครับตัวแรกเป็นบาวร็อกไหวพริบธาตุแสงนะครับผมที่ใส่อัปเกรดธาตุคู่กับโดนแน่นอนแต่ไม่มีเจาะทักษะส่วนตัวคิดว่าสภาพน่าจะเหมือนกับตอนเจอโซจิแต่ว่าตายยากกว่าเพราะโซจิใส่เจาะใส่อัพธาตุและยังเอามันไม่ลงเลยอันนี้ไม่มีเจาะน่าจะยืนยาวกว่านะครับยังไงซิพลาดรัวๆโคโรโบนี้น่าจะแฝงหลบนั่นเองนะแล้วก็หัวกะโหลกติดรัวๆพึ่งเฮือกสุดท้ายโอ้ก็ไม่นานเหมือนกันนะครับผมแป๊บเดียวก็เอาลงอยู่แต่ว่าไม่ใช่ในดอกเดียวนะต้องสักกี่ดอกวะเนี่ยไม่แน่ใจนะครับผมโอ้โหดูดิขึ้นพลาดรัวๆเลยไม่รู้เลยว่ากี่ครั้งนะถึงจะตายนะน่าจะสัก3ทีขึ้นมีให้เห็นนะไม่ใช่แค่2ทีนะครับ2ทียังยืนรอดอยู่3ทีขึ้นแน่นอนและมาปิดท้ายสายไหวพริบกันที่บอสมืดนอกกฎหมายครับไหวพริบธาตุมืดมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุมีเจาะทักษะก่อนหน้านี้มีลองเทสไปเล็กน้อยนะคิดว่าน่าจะดอกเดียวบินนะผมเจอเจาะทักษะเข้าไปไม่น่าจะไหวนาบอสมืดก็ดาเมจยังคงหนักหน่วงอยู่เนาะเพียงแต่ยิงไม่ค่อยโดนเท่านั้นเองนะครับและยังไงดีบอสมืดยิงเข้าไปดอกเดียวไปหวันนะผมติดเครื่องสุดท้ายแต่ว่าถุงเงินมันบังอยู่ลดหลบสกิลนะต้องรอดูว่าพอมันจะตายเลยไหมนะครับผมถ้าถุงเงินหมดนี่ไงตายพร้อมกัน3ตัวเลยนี่ชัดเจนนะว่าตายตั้งแต่ดอกแรกแล้วแต่ว่ามองไม่เห็นเครื่องสุดท้ายเฉยๆนะครับโอ้โหบอสมืดนี่ยังคงแรงเอาเรื่องนะเสียแค่ยิงไม่โดนอย่างเดียวนะครับผมแต่คาฟก้าก็ได้เครื่องสุดท้ายเข้าตำแหน่งอยู่เหมือนกันนะไม่ย่อท้อนะครับเอาเรื่องนะดูดิเครื่องสุดท้ายเต็มเลยนะครับผมโอ้โหถุงเงินบังกันตึ้มเลยมองไม่เห็นข้างหลังเลยต่อมาขอจะมาเจอสายว่องไวกันบ้างเป็นเจ้า power แล้วกันเนาะเพราะว่าสายว่องไวดีๆมีไม่ค่อยเยอะนะครับผมก็เลยเลือกเจ้าตัวนี้มานั่นเองเนาะใส่ทั้งโดยนอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุใส่เจาะใส่แต่ว่าเราท่านน้ำชนะทางนะไหนดูซิระหว่างร่าง9ดาวแม็กกับไฮเปอร์แม็กหรือว่าเรื่องธาตุใครมันจะเจ๋งกว่ากันนะแต่ว่า power ได้เปรียบเต็มๆเลยนี่หว่าใช่ไหมแต่ว่ามันเสียเปรียบเรื่องธาตุนั่นเองนะครับยังไงซิโดนทุบมาตายไหมตายไหมว่าเนี่ยนี่คือตายหรือไม่ตายว่าติดรถต้านหรือว่ามันติดเครื่องสุดท้ายซ้อนอยู่ก็ไม่แน่ใจนะครับยังไม่ตายนะโอเคยังไม่ตายนะครับผมโดนทุบ 2-3 ทียังเฉยยังนิ่งนะโอเคเพิ่งติดเครื่องสุดท้ายของโดนทุบไปประมาณ3ทีได้อยู่ถึงจะขึ้นเครื่องสุดท้ายนะโอเคโอ้โหเฮ้ยแพ้ทางธาตุมีผลหนักจริงๆนะครับผมนี่คริรัวๆด้วยนะยังไม่ตายง่ายๆนะผมนี่แค่ไฮเปอร์แม็กนะเนี่ยโคตรถึกนะยอมใจเลยจริงๆในเมื่อของเบาไปแล้วมาเจอคริของหนักกันหน่อยดีกว่าครับผมสำหรับมูลกับปะโนใส่โดนแน่นอนใส่อัปเกรดธาตุใส่เจาะทักษะมาด้วยนั่นเองครับดูซิครับกล้าจะยังยืนชิลอยู่ไม่ร่างไฮเปอร์เนี่ยไปลุยครับลูกพี่วิ่งไปเลยน้องยังไงคริ2 ดอกแตกหรือดอกเดียวก็ไม่แน่ใจเหมือนจะดอกเดียวด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้ยังไงดีดอกเดียวไปหวันแต่ว่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าแตงกวามันเคลี้ยงมาหลายดอกอาจจะโดน2ทีพร้อมกันก็ได้เอาเป็นว่าทีเดียวไปก่อนละกันนะครับผมโอ้โหเครื่องสุดท้ายกันทันทีเมื่อเจอของจริงไม่เหมือน power เมื่อกี้นี้เพราะว่ามันไม่ได้เด่นทางครินะครับโอ้โหเอาเรื่องจริงๆครับผมกับปะแต่ว่าเราสามารถยืนยื้อได้สบายๆเพราะเครื่องสุดท้ายติด 100% ครับจนกระทั่งบอทต้องใช้พายุกันเลยทีเดียวนะเอามาใช้แทนยอกันได้เลยครับสำหรับใครไม่มียอตัวนี้ตอบโจทย์มากๆแล้วก็การันตีติด 100% ด้วยยังไงก็มีเครื่องสุดท้ายค้ำยันนั่งหน้าอย่างแน่นอนนั่นเองครับจากนั้นลองจับมาเล่น PP แบบทีมกันบ้างดีกว่าตอนนี้อยู่ลีกระดับมาสเตอร์1เนาะทั้งสัปดาห์ผมตีไป10ทีเองนะครับผมอยู่มาสเตอร์1ทันแล้วนะมาลองกันดีกว่าใส่คาฟก้าลงสนามมาเรียบร้อยจากตำแหน่งที่ผมว่างอยู่นั่นเองเนาะโอ้โหแล้วเจอทีมแบบตึงแน่นอน
ตึงเปรี้ยนะครับผมนี่คือหน้าตาทีมของผมนั่นเองนะครับผมปกติตำแหน่งนี้ก็ใช้บาวร็อกบ้างใช้นู่นใช้นี่บ้างเปลี่ยนกันไปก็เลยลองใส่คาฟก้าลงมาลองสนามดูครับว่าจะไหวไหมไฮเปอร์แม็กเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้เทสนี่ไฮเปอร์แม็กดูดีจัดเลยนี่ผมนึกว่า9ดาวแม็กมาด้วยซ้ำไปนะเอาไปออโต้ไปเลยครับผมคาฟก้าลุยครับลูกพี่ไหวไหมลูกบอสมืดโดนลำนำเต็มไปหมดเลยนะโอเคครับผมออโต้ไปเลยละกันนะหวังว่าจะพอสู้ไหวหมูกองหลังเขายืนกันเป็นตับเลยว่ะเหมือนฝั่งเราจะวิ่งไปให้เขากระทืบมากกว่านะครับผมโดนข้ามหลังมารัวๆนะเอายังไงดีแช่แข็งไปอ๋อเขามีพันหน่วยด้วยนะครับผมเพิ่มแร่นะเมื่อกี้มี power กับเดนจิด้วยนั่นเองคาฟก้าโดนไปยังไม่ตายติดตันเรากดอมตะให้ก่อนไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแล้วทีมเรานะครับโอเคติดสตันไหวไหมเหมือนจะไม่ไหวนะเหมือนจะไม่ไหวโอ้โหเฮ้ยตึงจัดเลยว่ะตึงเปรี้ยนะตอนนี้โอ้โหไม่น่ารอดครับผมโซจิก็โหดเกินนะโอ้โหยังไงไม่น่ารอดครับผมไหวไหมเฮ้ยเหมือนจะสู้ได้เหมือนจะแอบสู้ได้เล็กๆนะยังไงเหมือนจะได้สวนไหมเพราะว่าตอนนี้แต่ละตัวนี่คือผมงงมากเลยนะครับผมตำแหน่งมันเนี่ยมีตัวทั้งโดดข้ามมีตัวทั้งมูนวอล์กอะไรหมดไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมเริ่มเยอะแล้วก็กระปะทำเกมให้ครับผมแล้วยังไงดีคาฟก้าวิ่งมาเรียบร้อยแล้วยืนอยู่หน้าสุดครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงมีมูนวอล์กไหมโดนลำนำอีกต่างหากโอ้โหอะไรวันนี้โอเคได้ชิดหน้าบ้านก็ต่อยออกไป1 หมัดเลยนี่ครับผมมูนวอล์กแล้วไม่ได้ออกสกิลด้วยแม้จะชิดหน้าบ้านอยู่แล้วก็ตามตานี้เห็นชัดว่าเป็นอีก1สกิลสตันรูปแบบใหม่นั่นเองนะโอ้โหสุดท้ายพลิกกลับมาชนะได้ครับผมเอาเรื่องตาถัดมาครับผมไม่รู้เจอคนนี้แล้วจะโดนหยุด5 วิพังเลยไหมนะครับเพราะหยุด5 วิเต็มทีมเลยเอามาเราโฟกัสที่คาฟก้าเหมือนเดิมละกันเนาะไม่ต้องไปซีเรียสเรื่อง PVP มากนะครับมาไหนดูซิคาฟก้าเมื่อกี้ระหว่างเกมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะผมอาจจะไม่ได้ค่อยปล่อยตัวมันด้วยนะครับนะบางทีก็เผลอลืมไปไม่ได้มองนะครับว่าใส่ทีมแรกไว้นานไปนะครับลืมกดเปลี่ยนทีมเมื่อสักครู่นี้อมตะไปก่อนจังหวะนี้โอ้โหเมเทโอมามีกระตุกเล็กน้อยนะครับยังไงดีไหวไหมโปรแกรมตอนนี้ไหวเปล่าโอเคครับกาโดนสตันอยู่ยังไม่ตายด้วยนะครับผมนี่ไฮเปอร์แม็กยังยืนอยู่รอดแสดงว่าของจริงนะครับตัวนี้เรนเจอร์ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ามีของอยู่ในตัวนะครับผมโอกาสติดเมตาน่าจะมีให้เห็นครับถ้าลักษณะมันเป็นในรูปแบบนี้ในการใช้งานนะครับผมนี่แค่ไฮเปอร์แม็กเองนะถ้า9ดาวแม็กจะขนาดไหนลองคิดกันดูก็ลองปั้นกันดูได้เลยชนะด้วยโอ้โหเอาเรื่องจัดแต่ว่ามูนวอล์กไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่น่าจะต้องได้เห็นตอน9ดาวแม็กมากกว่าเนาะบทสรุปการใช้งานเจ้าคาฟก้า1ในเรนเจอร์คู่เทพสายพลังธาตุน้ำตัวนี้ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าเกินความคาดหมายไปเยอะนะครับผมเพราะไม่นึกว่าร่างไฮเปอร์แม็กยังคงใช้งานได้ดีขนาดนี้ถ้า9ดาวแม็กมันจะขนาดไหนกันนั่นเองนะครับและสกิลที่2นี้ก็มีสะพรึงกลัวนะครับผมสำหรับสกิลอันใหม่ครับที่ทำให้ศัตรูมูฟถอยหลังไปแบบเดินมูนวอล์กนั่นเองครับดาเมจก็หนักใช่เล่นเพราะว่าเซตัสให้มาค่อนข้างที่จะสูงมากครับไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีหรือพลังชีวิตก็ตามสูงกว่ายอไปอีก1ระดับเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สกิลนี้คูลดาวน์อยู่ที่4 วินาทีครับทำให้การสตันด้วยการสะพรึงกลัวเนี่ยค่อนข้างมีอิมแพคเกมสูงมากครับผมกว่ามันจะสะพรึงกลัวและเดินถอยหลังไปถึงหน้าบ้านกว่าจะหายและกว่าจะเดินกลับเข้าตำแหน่งเพื่อออกสกิลอีกทีต้องรอคูลดาวน์กันอีกโอ้โหในยุคที่มีบังคับป่วนแบบนี้บอกเลยว่าทำให้ศัตรูออกสกิลยากมากขึ้นไปอีก1ขั้นเลยนั่นเองครับแถมมันยังมีเฮือกสุดท้ายอีกนะครับผมและบังคับติด 100% ด้วยถ้าหากใส่ตัวนี้เข้ามาภายในทีมครับหากใครใช้กันอยู่เราสามารถเปลี่ยนมันเป็นร่างโคลนได้นะครับผมแล้วใช้ตัวนี้เป็นเฮือกสุดท้ายแทนแล้วทำให้ติดหยุด5 วิเพิ่มมากยิ่งขึ้นแทนเจ้าอควานได้นั่นเองนะครับและยังไม่พอความสามารถ9ดาวเรายังเข้ากับเมตาก็คือการหยุดเวลา5 วิครับไม่โดนหยุดปล่อยได้รัวๆไม่มีใครมาขวางกั้นมันได้นั่นเองนะครับผมส่วนพรสวรรค์ถามว่ามีดีกว่าไหมก็ดีกว่าอย่างแน่นอนครับแต่ว่าโอกาสได้ใช้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละทีว่าจะมีตัวบาวโสมหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่มีเจ้าโสมนะครับพรสวรรค์ก็จะไม่สามารถทริกเกอร์ทำงานได้นั่นเองเราอาจจะต้องรอยอศัตรูหรือว่าเอนจินศัตรูเนี่ยมารวบหรือมูฟเราไปแนวหลังเพื่อให้คาฟก้าติดพรสวรรค์นี้แล้ววิ่งกลับมาเติมทีมในภายหลังนั่นเองครับความถึกก็จะเพิ่มมากขึ้นแถมยังสามารถหลบสกิลศัตรูได้1 วินาทีนั้นด้วยนั่นเองใช่แล้วผมก็ยังยืนยันนะครับว่าพรสวรรค์หลักขั้นที่1จำเป็น
เป็นมากๆควรจะต้องมีหาติดเอาไว้นั่นเองนะครับผมและถ้าใครไหวไปถึงพร2ได้ก็จะดีมากทำให้การใส่เกียร์เราสามารถใส่อัตราการสะท้อนได้นั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องพึ่งเกียร์9 ดาวหมวกแก๊ปฤดูร้อนก็ได้นั่นเองนะครับส่วนใครจะปั้นสุดก็เชิญตามสะดวกเลยครับแล้วแต่ตังในกระเป๋าของแต่ละคนเลยนะไม่ว่ากันอยู่แล้วนั่นเองซึ่งถ้าถามผมว่าเรนเจอร์ตัวนี้ควรจะต้องเปิดตามล่าหาไหมก็บอกนะที่นี้เลยว่ามันส่อแววตั้งแต่ร่างไฮเปอร์แม็กแล้วล่ะครับว่ามันเก่งตอนนี้ผมยังไม่ค่อยเห็นข้อเสียเท่าไหร่ยกเว้นเสียแต่ว่ามันไปยืนค้ำข้างหน้านานเกินไปอาจจะดาบ2คมเนาะโดนพวกจินซีโซจิยิงข้ามกูหลังมาทำให้แผงหลังไม่ได้ยืนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนั่นเองแต่ถ้าใช้งานระวังหน่อยไว้ในทีม B ไม่โดนโสมทำให้วิ่งช้าลงเนี่ยนะก็น่าจะเป็นประโยชน์แก่ทีมไม่ใช่น้อยผมจึงขอให้มันอยู่ในระดับ must have เลยละกันนะครับผมจากแววความเก่งนี้เนาะเสียอย่างเดียวไม่มีคอมโบเท่านั้นนั่นเองนะครับและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย